พี่น้องครับตอนเนี้ยรัฐบาลไทยเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องการกวาดล้างชาวต่างชาติที่แอบมาซื้อที่ดินในบ้านเราแบบผิดกฎหมายผ่านระบบนอมินีหรือการจ้างคนไทยให้ถือหุ้นแทนบังหน้าแล้วด้วยครับผมเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมที่ดินแถวภูเก็ตเกาะสมุยเกาะพะงันหรือแม้แต่ปลายแถวภาคเหนือบ้านเราเนี่ยราคามันถึงพุ่งทะยานไปไกลจนคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยไม่มีปัญญาจะซื้อส่วนหนึ่งก็เพราะมาจากชาวต่างชาติหัวหมอแอบตั้งบริษัทบังหน้าข้ามเส้นกฎหมายมาจับจองเป็นเจ้าของที่ดินนั่นเองครับผมแต่ขอบอกว่าตอนเนี้ยวงแตกแล้วครับพี่น้องรัฐบาลไทยยุคเนี้ยเดินหน้าลุยตรวจสอบเข้มงวดแบบไม่ไว้หน้าใครเพราะเรื่องเนี้ยมันกระทบถึงความมั่นคงและปากท้องของคนไทยโดยตรงครับถ้าเราปล่อยให้ชาวต่างชาติกวาดซื้อที่ดินผ่านตัวแทนบังหน้าไปเรื่อยๆลูกหลานเราในอนาคตเนี่ยจะไม่มีที่ดินทำกินและกลายเป็นแค่ผู้เช่าในบ้านเกิดของตัวเองครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณข้อมูลดีๆที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากช่องเจ็ตกันเนอร์ด้วยครับคุณพอลเนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจไว้หลายเรื่องเลยครับแอดขอสรุปแยกเป็นข้อให้เห็นภาพง่ายๆต่อไปนี้ข้อที่1กฎหมายไทยชัดเจนต่างชาติห้ามถือครองที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา86ระบุไว้ชัดเจนเลยว่าชาวต่างชาติไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินในประเทศไทยได้ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมแต่ที่ผ่านมามันเกิดช่องโหว่จากการจัดตั้งบริษัทที่ดูภายนอกเหมือนเป็นบริษัทไทยโดยให้ชาวต่างชาติถือหุ้น 49% และคนไทยถือ 51%แต่ในความเป็นจริงคนไทยถือหุ้นส่วนใหญ่เป็นแค่นอมินีหรือคนรับจ้างแต่งตัวเลขบังหน้าบางคนเนี่ยเป็นตาสีตาสามีเงินเดือนแค่ 20,000 บาทแต่กลับมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นมูลค่าเป็น 50-60 ล้านบาทครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติข้อ2ทำไมต้องล้างบางตอนนี้คุณพอบอกว่าเรื่องเนี้ยมันแฝงตัวมาเป็น10 ปีแล้วเหมือนเรื่องตลกที่รู้กันในวงเล่าแต่ตอนเนี้ยมันใหญ่โตเกินกว่าจะแกล้งมองไม่เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินรวบรากเหง้าเศรษฐกิจคือมีทุนต่างชาติบางกลุ่มเช่นทุนจีนเข้ามากว้านซื้อที่ดินทางการเกษตรเป็นร้อยเป็นพันไร่อย่างกรณีเด่นๆคือล้างบางทุนจีนฮุบสวนมะพร้าวซึ่งที่ดินเกษตรกรรมคือแหล่งรายได้และเป็นกระดูกสันหลังของคนไทยด้วยครับหรือจะเป็นเรื่องการเกิดของมาเฟียท้องถิ่นแถวเกาะสมุยภูเก็ตพะงันมีทุนต่างชาติจากยุโรปตะวันออกและอิสราเอลเข้ามาฮุบที่ดินทำวิลล่าหรูเปิดร้านอาหารเปิดบริษัททัวร์ซึ่งเป็นอาชีพที่สงวนไว้ให้คนไทยเท่านั้นแถมยังแอบเปิดโรงเรียนอนุบาลเถื่อนที่ไม่มีการควบคุมความปลอดภัยอีกด้วยและเรื่องการไม่เสียภาษีให้แผ่นดินนี่แหละครับหนักเลยบริษัทนอมินีพวกเนี้ยเกือบ 100% มีทรัพย์สินอย่างเดียวคือบ้านและที่ดินบัญชีส่งหลวงเป็นศูนย์ทุกปีไม่จดแวตไม่จ้างคนงานไทยตามกฎหมายเท่ากับว่าพวกเขาเข้ามาสู่ผลประโยชน์จากบ้านเราแต่ส่งเงินกลับประเทศตัวเองครับโดยที่ประเทศไทยไม่ได้ภาษีเลยสักกระบาทขักหลายเนาะพี่น้องข้อ3ครับบทลงโทษครั้งเนี้ยไม่ใช่แค่ตบมือแล้วลูบหลังแต่ติดคุกจริงและยึดทรัพย์จริงด้วยพี่น้องครับตอนเนี้ยมีรายชื่อบริษัทที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโดนตรวจสอบสูงถึง 47,000 บริษัทและคาดว่าเป็นโนมินีแน่ๆเนี่ยกว่า 20,000 บริษัทครับและเมื่อเร็วๆเนี่ยที่เกาะสมุยศาลเพิ่งออกหมายจับไปกว่า 250 ใบทั้งคนไทยและต่างชาติที่ร่วมมือกันทำผิดครับข้อ4ทางออกที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือถ้าอยากอยู่บ้านเราต้องทำตามกฎกติกาด้วยครับคุณพอลแนะนำว่าหากต่างชาติอยากจะมาลงทุนหรืออยู่อาศัยในไทยจริงๆต้องทำในสิ่งที่กฎหมายอนุญาตเท่านั้นเช่นซื้อคอนโดมิเนียมภายใต้โควต้าต่างชาติที่ถือครองได้ 100% อย่างถูกกฎหมายไม่ก็การเช่าระยะยาว30 ปีใช้สิทธิทางกฎหมายที่เรียกว่าทรัพย์อิงสิทธิ์ซึ่งเป็นเอกสารจดทะเบียนถูกต้อง
ที่สำนักงานที่ดินทำให้ชาวต่างชาติมีสิทธิ์ควบคุมตึกและสิ่งก่อสร้างได้อย่างโปร่งใสและเสียภาษีถูกต้องครับผม ต่อไปเนี่ยรุ่นลูกหลานต้องเรียนรู้เท่าทันกฎหมายและภาษาให้ดีเด้อในอนาคตแผ่นดินเราจะเปิดรับชาวต่างชาติในรูปแบบที่โปร่งใสมากขึ้นถ้าเรามีความรู้มีทักษะเราจะเป็นแรงงานฝีมือหรือผู้ประกอบการที่ร่วมทุนกับต่างชาติได้อย่างสง่าผ่าเผยไม่ต้องไปเป็นลูกน้องในธุรกิจมืดของใครด้วยครับและพวกเราที่เป็นเจ้าบ้านต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยครับใครมาขอซื้อที่ดินในหมู่บ้านแล้วทำลับๆล่อๆหรือมีลูกหลานในบ้านกำลังจะไปรับจ้างถือหุ้นให้บริษัทต่างชาติต้องรีบดึงสติและเตือนกันด่วนด้วยครับช่วยกันรักษาที่ดินทำกินของบรรพบุรุษไว้ให้ลูกหลานเราจริงๆดีกว่าเด้อทีนี้เราลองมาส่องฝรั่งเขาเม้ามอยกันในโซเชียลกันบ้างด้วยครับคอมเมนต์ที่1บอกว่าเรื่องตลกคือผมเริ่มบริษัทกับโอในปี 2023 ต่อมาในปี 2024 ผมต้องเปลี่ยนชื่อบริษัทเพราะปัญหาเรื่องเอกสารตอนนี้ปี 2026 แล้วผมกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับสำนักงานกฎหมายแห่งที่ 3 พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่กลับเสียกำไรทั้งหมดให้กับทนายความจริงๆนะอย่ามาลงทุนในประเทศไทยตอนนี้ในฐานะชาวต่างชาติเลยมันไม่คุ้มค่าจริงๆเม้นเนี้ยมาเหมือนจะแชร์ปัญหาที่พบในระบบบ้านเรามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ไม่ตรงไปตรงมาเนาะทำให้นักลงทุนท่านเนี่ยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ก็มีอีกท่านมาตอบว่าแล้วแต่กรณีครับผมรู้จักและเคยเจอมาหลายคนที่ทำถูกต้องตามกฎหมายและประสบความสำเร็จมากจะว่าไปทุกวงการมีทั้งดีและไม่ดีเนาะพี่น้องมันอยู่ที่ว่าตอนที่เราไปทำน่ะเราไปตกตรงจุดไหน เม้นที่2บอกว่าฉันเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมแบบกรรมสิทธิ์ถาวรสำหรับชาวต่างชาติเพื่อปล่อยเช่าและให้เช่าวิลล่าพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวเพื่ออยู่อาศัยฉันไม่เคยเข้าใจเลยว่าชาวต่างชาติซื้อที่ดินในประเทศไทยได้อย่างไรกฎระเบียบนั้นชัดเจนสำหรับฉันมาโดยตลอดเม้นท่านนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าทำตรงไปตรงมาถูกต้องตรวจสอบได้ชัดเจนทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะพี่น้องเม้นที่3บอกว่าฉันไปดำน้ำที่เกาะเต่าเมื่อเดือนมกราคมและรู้สึกตกใจได้เห็นว่าไม่มีร้านค้าหรือบริการที่เป็นของคนไทยเลยพนักงานบริการทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติจากเมียนมาแม้แต่คนขายอาหารริมทางก็เป็นชาวต่างชาติคนเสิร์ฟในบาร์และร้านอาหารริมหาดก็ไม่มีขายบาร์บีคิวอาหารทะเลแล้วด้วยซ้ำรู้สึกไม่เหมือนประเทศไทยเลยสักนิดน่าเศร้ามากเพราะเกาะเต่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทำให้ฉันหลงรักประเทศไทยเม้นท่านเนี่ยชี้ปัญหาได้ตรงเพลงเลยครับพี่น้องซึ่งแอดเองก็เคยเจอปัญหาเนี่ยที่เกาะล้านครับเมื่อ 1-2 ปีก่อนที่แอดไปเที่ยวมาครับแถวหาดเนี่ยแอดเจอแต่ชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ครับคนไทยเนี่ยแต่ก็เห็นอยู่นะครับแต่มันน้อยจนน่าตกใจเหมือนกันครับซึ่งก็หวังว่าปัญหาเนี่ยรัฐบาลหรือระบบบ้านเราเนี่ยจะจัดการได้นะครับทำให้ความเป็นไทยในสถานที่ท่องเที่ยวท้องถิ่นกลับคืนมาพี่น้องครับการล้างบางโนมินีครั้งเนี่ยในระยะสั้นอาจจะทำให้อสังหาริมทรัพย์ในเมืองท่องเที่ยวดูเงียบเหงาไปบ้างเด้อเพราะต่างชาติเขาตกใจกลัวแต่ในระยะยาวคุณพอลและเอ็ดเองเนี่ยก็มองตรงกันว่าเป็นผลดีต่อประเทศไทยอย่างจังเลยครับมันจะทำให้ระบบที่ดินบ้านเราโปร่งใสราคาที่ดินกลับมาสะท้อนความเป็นจริงคนไทยมีโอกาสลืมตาอ้าปากในที่ดินของตัวเองและรัฐบาลก็ได้ภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยเด้อถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ